มื่อทหารแห่งกรุงศรีทะลุมิติไปยังป่าหิมพานต์เขาต้องพบกับสิ่งมหัศจรรย์ของป่าหิมพานต์เขาต้องหา3 สิ่งวิเศษเพื่อที่จะเปิดประตูมิติเพื่อกลับไปร่วมรบกับพระเจ้าตากเรื่องราวจะจบลงอย่างไรติดตามได้ในนักรบทะลุมิติขอกำลังใจเล็กๆจากทุกท่านกดกระดิ่งติดตามขอบพระคุณมากค่ะพุทธศักราช 2309 ปีจอ ณ ริมวัดสังฆาวาส กูชื่อหมื่นฤทธิ์กูเป็นทหารสังกัดท่านพระยาเพชรบุรีกูได้รับบัญชาจากท่านพระยาให้นำสารไปแจ้งพระยาตากว่าขณะนี้ทัพของท่านพระยาเพชรบุรีเสียท่าถูกทัพพม่าล้อมไว้ที่ค่ายริมวัดสังฆวาสซึ่งกำลังจะแตกให้พระยาตากนำทัพเข้าช่วยโดยเร็วแต่จะเหลือล่ะคะจู่ๆระหว่างทางหมื่นฤทธิ์ก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยซะงั้นใช่ค่ะเจอเข้ากับกองลาดตระเวนของพม่าที่เปิดฉากไล่ล่าอย่างไม่ลดละ ฉิบแล้วสิเราทางตันเห็นทีเราต้องแยกจากกันก่อนนะยังไม่ทันสิ้นคำทหารพม่าตามมาทันก็ยิงลูกธนูจำนวนมากพุ่งเข้าใส่หมื่นฤทธิ์ก็ลงจากม้าและรีบกระโจนลงในน้ำตกแต่เกิดแสงประหลาดบนพื้นน้ำแล้วพอดังขึ้นมาจากน้ำเท่านั้นแหละหมื่นฤทธิ์ถึงกับตาค้างอ้าปากหวอนี่มันที่ไหนกันรอบตัวนี่มีแต่ต้นไม้ประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตแล้วสิกูท่านพระยาเพชรบุรีให้ไปพบพระยาตากแต่ดันมาเจอพญานาคซะงั้นเปิดก่อนสิเราว้าวว้าวเฮ้ยจะตามมาทำไมพอหมื่นฤทธิ์หนีพญานาคตัวยักษ์นั้นมาได้แบบบุดหวิดเขาก็วิ่งมาแบบแทบจะหมดแรงเลยค่ะแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งเหนื่อยหอบอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่จังหวะนั้นเองเขาก็เงยหน้าขึ้นมองว้าวภาพที่เห็นทำเอาหมื่นฤทธิ์นี่ถึงกับตะลึงเบื้องหน้าของเขาคือสาวสวยปริศนาคนหนึ่งเราคือมณีเมขลากินนรีแห่งเขาไกรลาศท่านเป็นมนุษย์มาอยู่ที่ป่าหิมพานต์นี้ได้อย่างไรหมื่นฤทธิ์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นางมณีเมขลาฟังเมื่อฟังจบนางก็พยักหน้าอย่างครุ่นคิดนางจึงบอกหมื่นฤทธิ์ว่านางเป็นคนทำให้ประตูมิติเปิดขึ้นเองแต่นางไม่สามารถเปิดมันได้อีกแต่นางจะแนะนำวิธีการเปิดประตูมิตินี้อีกครั้งเพื่อเป็นการไถ่โทษที่นางทำให้หมื่นฤทธิ์หลุดมาที่ป่าหิมพานต์เราจะนำท่านไปหาของวิเศษ3 สิ่งเพื่อเปิดประตูมิตินำท่านกลับสู่สถานที่ที่ท่านมาเราพาท่านไปได้แต่ท่านต้องเป็นผู้เข้าไปนำของวิเศษเหล่านั้นออกมาด้วยมือของท่านเองระหว่างทางนางมณีเมขลาและหมื่นฤทธิ์ก็ได้พบสิ่งมหัศจรรย์ของป่าหิมพานต์นางมณีเมขลาจึงทำตัวเป็นไกด์นำทางเล่าเรื่องราวต่างๆนานาให้หมื่นฤทธิ์ฟังท่านเห็นนั่นไหมนั่นคือกิเลนมีรูปร่างเหมือนกวางหัวเหมือนมังกรเกิดจากธาตุทั้ง5ได้แก่ดินน้ำไฟไม้และโลหะและนี่ปักษาพนาสีหรือสีหปักษาร่างกายเป็นราชสีห์มีปีกเหมือนนกสามารถบินได้ทรงพลังและสง่างามส่วนที่เห็นนี้คือไกรสรราชสีห์ราชสีห์ที่มีพละกำลังและความองอาจเหนือกว่าราชสีห์ทั่วไปและแล้วมณีเมขลานำหมื่นฤทธิ์มาถึงปากถ้ำรังของเหราสัตว์ตัวมหึมามีรูปร่างคล้ายจระเข้แต่มีหัวเป็นนาคเกล็ดแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้านี่คือภารกิจแรกของท่านจงเข้าไปในถ้ำเหรานำขนนกอินทรีทองคำออกมาแต่ปัญหาคือเหรากำลังนอนขวางทางอยู่ตรงปากถ้ำหมื่นฤทธิ์สังเกตเห็นว่าเหราจะตื่นตัวเป็นพิเศษเมื่อมีสิ่งมีชีวิตเข้าใกล้ปากถ้ำเขาจำได้ว่าบริเวณน้ำตกมีทั้งพญานาคและงูยักษ์หมื่นฤทธิ์ก็ไม่รอช้าวิ่งไปล่องูยักษ์มาที่หน้าถ้ำเมื่อเหราเห็นงูยักษ์เหราจึงเข้าไล่ล่างูยักษ์จังหวะนั้นเองหมื่นฤทธิ์จึงเข้าไปนำขนนกทองคำออกมาแล้วหมื่นฤทธิ์มอบขนนกอินทรีทองคำให้กับมณีเมขลาและเขาทั้งสองก็เดินทางเพื่อไปทำภารกิจต่อไปละค่ะจากนั้นนางมณีเมขลาได้บอกหมื่นฤทธิ์ว่าภ
ารกิจต่อไปเราจะพาท่านไปดินแดนมัจฉาของป่าหิมพานต์กัน เมื่อทั้งสองมาถึงจุดหมาย นางมณีเมฆขลาได้บอกหมื่นฤทธิ์ว่า ที่นี่คือสระอโนดาตเป็นหนึ่งใน7 สระในป่าหิมพานต์รอบสระอโนดาตมีเขารายล้อมอยู่5 เขา ได้แก่ ยอดเขาสุทัศนะ ยอดเขาจิตตะ ยอดเขากาละ ยอดเขากันธมาศและยอดเขาไกรลาศท่านเห็นนั่นไหม นั่นคือวาลีกุญชร มีลักษณะคล้ายช้าง แต่มีครีบและหางเหมือนปลา อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำและที่อยู่ข้างๆก็คือมฤคณที มีลำตัวเป็นกวาง มีส่วนหางเป็นปลา อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำเช่นกันภารกิจต่อไปของท่านคือท่านต้องลงไปในสระอโนดาตและไปขอไข่มุกมรกตจากนางมัจฉานุรีมาให้เรา ท่านเห็นตรงนั้นไหม นั่นคือดุรงคปักษิณร่างเป็นม้ามีปีก สามารถบินได้ และกิเลนเขาทั้งสองเป็นสหายกัน วันๆจะเอาแต่แข่งว่าใครรวดเร็วกว่ากัน เมื่อทั้งสองวิ่งแข่งกัน จะมีเกล็ดของกิเลนหลุดออกมา ให้ท่านเอาเกล็ดนั้นมาอมไว้ ท่านก็จะสามารถลงไปอยู่ใต้สระอโนดาตได้เป็นเวลานานหมื่นฤทธิ์ทำตามที่มณีเมฆขลาบอก จากนั้นเขาก็โจรลงในสระอโนดาตและเขาก็ได้พบกับนางมัจฉานุรีหมื่นฤทธิ์ก็เล่าเรื่องราวให้นางมัจฉานุรีฟังนางมัจฉานุรีจึงบอกหมื่นว่าต้องตอบคำถาม3 ข้อหากตอบถูกต้องนางจะมอบไข่มุกมรกตให้แต่หากตอบผิดหมื่นฤทธิ์ต้องอยู่กับนางไปตลอดชีวิตนางมัจฉานุรีจึงได้ตั้งคำถามให้หมื่นฤทธิ์ตอบคำถามแรกจากดินแดนที่ท่านจากมาอะไรคือน้ำที่ไม่มีวันแห้งและอะไรคือไฟที่ไม่มีวันดับเล่าหมื่นฤทธิ์ครุ่นคิดสักพักแล้วจึงตอบว่า เราขอตอบว่า น้ำตาไม่มีวันแห้งเพราะหลั่งได้ตลอด แล้วไฟที่ไม่มีวันดับคือไฟแห่งอารมณ์เพราะเกิดได้ตลอดเวลาเช่นกันท่านตอบได้ถูกต้องคำถามที่2สิ่งใดยิ่งให้ยิ่งมียิ่งเก็บยิ่งหมดเราขอตอบว่า ความรู้และปัญญา ยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มพูนยิ่งเก็บไว้คนเดียวก็ยิ่งลืมเลือนท่านตอบได้ถูกต้องทั้ง2 ข้อและนี่คือคำถามสุดท้ายในป่าหิมพานต์แห่งนี้มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่กว่าภูเขาสูงกว่าต้นไม้และลึกกว่าห้วงน้ำเล่าเราขอตอบว่า จิตใจ ความคิด ความฝัน ความปรารถนาคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดหมื่นฤทธิ์ตอบคำถามได้ถูกต้องทั้ง3 ข้อนางมัจฉานุรีจึงมอบไข่มุกมรกตให้แก่หมื่นฤทธิ์และหมื่นฤทธิ์จึงนำไข่มุกมรกตไปให้นางมณีเมฆขลาทันทีจากนั้นทั้ง2 คนก็ออกเดินทางต่อไปและนางมณีเมฆขลาได้พูดขึ้นมาว่าหยุดก่อนนั่นบรรดุราชสีห์1 ใน 4ราชสีห์แห่งป่าหิมพานต์เป็นนักล่าที่มีพละกำลังมหาศาลเราไม่ควรเข้าใกล้และนั่นคือคดชสีห์เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่มีลักษณะผสมระหว่างช้างและสิงห์โดยมีส่วนหัวและงวงเป็นช้างส่วนลำตัวขาและหางเป็นสิงห์เป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงดุดันและสง่างามสื่อถึงพลังอำนาจและความกล้าหาญนี่คือกาลราชสีหะราชสีห์ดำกินพืชเป็นอาหารเท่านั้นถึงแม้จะกินเฉพาะพืชแต่ก็ใช่ว่าจะมีกำลังน้อยกว่าราชสีห์ชนิดอื่นมีเสียงคำรามอันทรงพลังสามารถทำให้สัตว์อื่นบาดเจ็บได้ตรงนั้นคือกอรินปักษาหรือช้างมีปีกมีหางเหมือนนกสีแดงชาติสามารถบินได้นอกจากนี้ยังมีงวงและงาเหมือนช้างทั่วไปนี่คือสกุลไกรสอนมีส่วนหัวเป็นนกส่วนลำตัวเป็นสิงห์มีหน้าที่เฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในป่าหิมพานต์และนั่นคือตินนะสีหะเป็น1 ใน 4ราชสีห์แห่งป่าหิมพานต์ลักษณะเด่นของตินนะสีหะคือมีกายสีแดงตินนะสีหะเป็นราชสีห์ที่กินพืชเป็นอาหารท่านมองไปทางนั้นสินั่นคือโตเทพอัสดรคือมีหัวเป็นสิงโตและลำตัวเป็นม้าโดยโตเทพอัสดรมีลำตัวเป็นม้าสีแสด
หางและกีบสีแดงชาติ นั่นคือวลาหกเป็นสัตว์หิมพานต์ตระกูลม้า เป็นม้าตัวสีขาวนวล ช่วงหัวสีดำ ปากและเท้าทั้งสี่มีสีแดง ใกล้ถึงสถานที่ที่ท่านต้องทำภารกิจสุดท้ายแล้ว เมื่อหมื่นฤทธิ์เดินทางมาถึง เขาต้องตกตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ต้นนี้ ที่ปลายกิ่งก้านเต็มไปด้วยผลไม้รูปร่างคล้ายหญิงสาว งดงามราวกับมีชีวิต นี่คือต้นมักกะลีผลในตำนานที่กล่าวขานกัน นี่คือภารกิจของท่าน บริเวณนี้เป็นมักกะรีผลที่ยังโตไม่สมบูรณ์ ที่จะเป็นสาวสวยบริสุทธิ์ ลึกเข้าไปจะมีนางมักกะรีผลที่โตสมบูรณ์เป็นหญิงสาวแล้ว น้ำตาของนางเมื่อไหลออกมาจะกลายเป็นเพชร ท่านจงไปนำน้ำตาของนางมักกะรีผลมาให้เรา เมื่อสิ้นคำของนางมณีเมขลา หมื่นฤทธิ์ก็ออกเดินทางเข้าไปในป่าลึก เพื่อค้นหานางมักกะรีผลที่โตเต็มวัย นางมักกะรีผลเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และใส่ซื่อดุจเด็กน้อย นางไม่มีความโลภ ความโกรธ หรือความหลง หมื่นฤทธิ์จึงไม่สามารถใช้กลอุบาย หรือกำลังในการได้มาซึ่งน้ำตาของนาง เพราะน้ำตาของนางมักกะรีผลจะหลั่งออกมาจากความเมตตาและความสงสารที่บริสุทธิ์ใจเท่านั้น หมื่นฤทธิ์เดินเข้าไปหานางมักกะรีผลทั้งสามด้วยความมุ่งมั่น เขาไม่ได้มาเพื่อหวังในตัวนาง แต่มาเพื่อขอความเมตตาจากนางเท่านั้น เขายืนเบื้องหน้าของนางแล้วเริ่มถ่ายทอดเรื่องราวของเขาออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาเล่าเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยา เมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนที่เขารักและผูกพัน เขาเล่าถึงความภาคภูมิใจในฐานะนักรบที่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินอันเป็นที่รัก เล่าถึงความรู้สึกคิดถึงบ้าน คิดถึงเพื่อนร่วมรบ และคิดถึงความสงบสุขที่หายไปในช่วงสงคราม เขาเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือจากความเศร้าโศกในชะตากรรมของบ้านเมืองและผู้คน แต่ในทุกๆถ้อยคำนั้นก็เต็มไปด้วยความหวังที่จะได้กลับไปทำหน้าที่ของตนเองอีกครั้ง เมื่อฟังเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของหมื่นฤทธิ์จบลง นางมักกะรีผลก็เข้าใจถึงความหมายของชีวิตที่นางไม่เคยได้รับรู้มาก่อน จากดวงตาที่บริสุทธิ์ของนางค่อยๆมีหยาดน้ำใสๆไหลลินออกมานี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความเมตตาอันเปี่ยมล้นนางมักกะรีผลจึงได้มอบน้ำตาให้กับหมื่นฤทธิ์ไปหมื่นฤทธิ์จึงรีบนำน้ำตาของนางมักกะรีผลไปมอบให้กับนางมณีเมขลาและทั้งสองก็ได้เดินทางออกจากป่ามักกะรีผลทันทีมุ่งหน้าไปยังน้ำตกที่หมื่นฤทธิ์ผ่านประตูมิติมาหมื่นฤทธิ์ยืนอยู่เบื้องหน้าน้ำตกศักดิ์สิทธิ์เสียงน้ำไหลกระทบโขดหินดังกังวานไปทั่วผืนป่านางมณีเมขลาได้กลายร่างเป็นกินนรีและได้กล่าวร่ำลาหมื่นฤทธิ์พร้อมบอกเขาว่าเมื่อเขาถึงโลกที่เขาจากมาที่นี่จะเป็นเหมือนความฝันของเขาเท่านั้นเมื่อพูดจบนางได้โยนของวิเศษทั้งสามลงไปในน้ำตกเกิดอุโมงค์มิติหมื่นฤทธิ์เดินเข้าอุโมงค์เพื่อกลับไปยังที่เขามาหมื่นฤทธิ์ตื่นขึ้นมาท่ามกลางซากปรักหักพังของกรุงศรีอยุธยาทำให้เขารู้ทันทีว่ากรุงศรีอยุธยาแตกแล้วเขาสับสนไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเมื่อบ้านเมืองถูกทำลายพ่อแม่หายสาบสูญคนรักพัดพรากเขาได้แต่เดินตามหาอย่างไร้จุดหมายและแล้วความหวังก็บังเกิดอีกครั้งเมื่อเขาได้ยินข่าวว่าพระยาตากได้รวบรวมไพร่พลเพื่อเข้าตีเมืองจันทบูรณ์และรวบรวมไพร่พลกลับมากู้กรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหมื่นฤทธิ์ไม่รอช้าเร่งออกเดินทางเพื่อเข้าร่วมกองทัพพระยาตากเข้าตีเมืองจันทบูรณ์ขอกำลังใจเล็กๆจากทุกท่านช่วยกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามขอบพระคุณมากค่ะ